ผักแค่น้องๆหนูๆได้ยินคำนี้ก็ยีแล้วนะคะ คุณแม่ลองทำเมนูผักให้หน้าตาแปลกไปจากเดิม จับนู่นนี่มาผสมเพิ่มรสชาติสักหน่อย อย่างเมนูนี้สลัดหลากสี อีกเมนูหลอกเด็กให้กินผักค่ะ เราจะทำน้ำสลัดกันก่อนค่ะ ใส่น้ำมันงา น้ำซอสโชยุเติมลงในน้ำซุป งาขาวคั่ว คนจนส่วนผสมเข้ากัน แล้วนำผักทุกอย่างใส่รวมกัน แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันกับน้ำสลัดงาญี่ปุ่นที่เตรียมไว้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ติดตามสูตรอาหารสำหรับลูกน้อยทุกช่วงวัยได้ใน Moms Cooking กด Subscribe Kids Kitchen แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปของเรานะคะ